พยายามจิตของเราอย่างไรให้มันด้านถ้าจิตด้านลำบากมากเลยแหละมันไม่ตื่นเต้นให้รู้จักวิธีการดุด่าตัวเองบางครั้งบางเวลาในวันนี้ใครหักปักใครหักให้รู้จักการข่มขู่ตัวเองในการที่เวลาข่มขู่และให้รู้จักการปลอบโยนตัวเองในเวลาที่เหมาะสมในเวลาปลอบโยนอย่าวิธีเดียวอย่าข่มขู่อย่างเดียวหรืออย่าปลอบโยนอย่างเดียวไม่ต้องข่มขู่ไม่ต้องปลอบโยนใจตัวเองในการข่มขู่นั้นจะข่มขู่ช่วงไหนอย่างไรก็ต้องเอาปัญญาระหว่างต้อมให้เต็มที่ถ้าปัญญาไม่หว่านล้อมเต็มที่ข่มขู่ข่มไม่ได้ผลปัญญาก็ไม่ได้ผลต้องหว่านล้อมเหตุผลหว่านล้อมทุกสิ่งทุกอย่างจึงข่มขู่ลงไปนะมันจะได้ผลเหมือนกันกับพ่อแม่สอนลูกสอนหลานเขาสอนในการข่มขู่ก็มีหรือสอนในการปลอบโยนก็มีในการข่มขู่นั้นเขาต้องข่มขู่ตามเหตุตามผลว่าข่มขู่เวลาไหนจึงจะได้ผลมันต้องพิจารณากันดูตามพอสมควรนะอันนี้เราจะข่มขู่ใจเรานะข่มยังไงส่วนมากเราไม่ข่มขู่กันสักวันคือไม่รู้จักวิธีการข่มขู่ไม่รู้จักการวิธีปลอบโยนคือธรรมดาพิจารณาได้แบบธรรมดาไปลักษณะการข่มขู่ตัวเองมันก็ว่าด่าตัวเองด่าอย่างไรสมมติว่าเราเกลียดคนนั้นน่ะเกลียดคนนั้นน่าเกลียดน่ากลัวเราจะด่าเขาในใจด่าอย่างไรหรือไม่ต้องออกปากด่าเขาคือด่าในใจเขาด่าอย่างไรลักษณะการด่านึกด่าในใจนั่นแหละคือว่าด่าอย่างนั้นด่านี่ด่าไปลักษณะการด่านั่นคือว่าปัญญาด่าในใจมีความคิดด่าในใจเราคิดด่าในใจก็ไม่ได้เมื่อเราคิดด่าคนใดคนหนึ่งเป็นแต่ทำไมเราคิดด่าตัวเองไม่เป็นนี่ก็การคิดด่าตัวเองได้เราคิดด่าคนอื่นได้เพราะมันเรื่องเดียวกันมีวิธีการข่มขู่วิธีการปลอบโยนเหมือนกันเวลาเราพูดไปกับเพื่อนฝูงบางสิ่งบางอย่างพูดอิ่มอ้อยกันอย่างนั้นอย่างนี้เราพูดเป็นเวลาพูดกันเอาเข้าใจกันอย่างนั้นอย่างนี้พูดเป็นเวลาเรามาเข้าใจตัวเองเอาใจเป็นไหมนี่จังว่าวิธีการพูดเอาใจตัวเองพูดอย่างไรนี่คือหลักการง่ายๆคืออย่าข่มขู่ทั้งหมดและอย่าอื่นอย่าปลอบโยนทั้งหมดเหมือนการร้องเพลงเขาร้องเพลงต่างๆเขาใช้ระบบเสียงเดียวด้วยหลายเสียงกระจายเสียงขึ้นก็มีเสียงสูงก็มีเสียงต่ำก็มีเสียงกลางๆก็มีเรามีเสียงเดียวธรรมดานี่คือการภาวนาให้เราเกิดวิธีการขึ้นกับลมของใจตัวเองเวลาไหนควรจะปลอบโยนเวลาไหนควรจะข่มขู่ต้องหาเวลาจังหวะด่าตัวเองบ้างคือด่าดุการเวลาเอาว่างมันก็ได้ผลแต่วันเดียวนี้เราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มีความทุกข์อย่างไรจะสอนตัวเองอย่างไรถ้าสอนอย่างนี้ไปฟังเอาด่าตัวเองบ้างมีเรื่องวิธีการด่าในช่วงที่เราคิดนะไม่ใช่ว่าด่าธรรมดานะด่าให้ใจเราด่าด้วยไม่ใช่คิดด่าธรรมดาต้องแถมเป็นไปตามนั้นด้วย